สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะครับวันนี้เราจะมาสำรวจโลกของสัญญาณวิทยุที่อ่อนมากๆครับกับโหมดดิจิทัลพิเศษที่ชื่อ WSPR หรือ Whisper ค่ะ Whisper ครับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะเน้นไปที่ตัว WSPR นี้แหละครับกับอีกเรื่องที่สำคัญมากๆคือ SNR หรืออัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนภารกิจของเราวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นว่า WSPR เนี่ยมันไปได้ยินสัญญาณที่แทบจะจมหายไปใน noise ได้ยังไงแล้วทำไมค่า SNR ถึงได้มีความหมายมากขนาดนั้นนะครับมันน่าทึ่งนะครับลองนึกภาพตามว่าสัญญาณมันถูกฝังอยู่ใต้สัญญาณรบกวนเหมือนเสียงกระซิบเบาๆท่ามกลางเสียงดังๆนะครับค่ะนึกภาพออกเลย มันจะสื่อสารกันได้ยังไงเรามาเจาะลึก WSPR กันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นเลย WSPR เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับค่ะ WSPR นะคะย่อมาจาก Weak Signal Propagation Reporter ค่ะมันเป็นโปรโตคอลหรือว่าเป็นโหมดการสื่อสารแบบดิจิทัลโหมดหนึ่งที่อยู่ในชุดซอฟต์แวร์ยอดนิยมเลยนะคะชื่อ WSJTX อ๋อ WSJTX ที่นักวิทยุสมัครเล่นใช้กันเยอะใช่ค่ะพัฒนาโดย Professor Joe Taylor นะคะท่านนี้ได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ด้วย ๆโอ้ไม่ธรรมดาค่ะ คือวัตถุประสงค์หลักๆของมันเนี่ยไม่ใช่การมานั่งคุยตอบโต้กันนะคะ แต่เป็นการสำรวจแล้วก็รายงานว่าเส้นทางการแพร่กระจายของคลื่นวิทยุเนี่ยมันไปถึงไหนได้บ้าง โดยเฉพาะเมื่อใช้กำลังส่งที่ต่ำมากๆค่ะ ที่เราเรียกกันว่า QRP หรือ low power นะคะ อ๋อ QRP คือส่งด้วยกำลังส่งน้อยๆ เน้นทดลองดูว่าคลื่นไปถึงไหนได้บ้าง แสดงว่าจุดเด่นที่สุดของมันก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องความไวในการรับสัญญาณค่ะ ความไวที่สูงแบบไม่น่าเชื่อเลย ความไวสูงค่ะ ซึ่งเราก็จะวัดความไวนี้ด้วยค่าที่คุณได้เกริ่นไปแล้วคือ SNR หรือ Signal to Noise Ratio มันจะบอกเราว่าสัญญาณที่เราสนใจเนี่ยมันแรงกว่าหรือว่าอ่อนกว่าสัญญาณรบกวนรอบๆตัวมันแค่ไหน ทีนี้ WSPR เนี่ยค่ะมันสามารถถอดรหัสสัญญาณได้แม้ว่าค่า SNR จะต่ำแบบต่ำมากๆถึง-31เดซิเบล-31ค่ะในแบนด์วิดต์อ้างอิงที่ 2,500 เฮิรตซ์นะคะ มันอ่อนขนาดไหนครับเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับโหมดดิจิทัลอื่นๆ ที่ฮิตๆกันอย่าง FT8 ล่ะครับ มันต่างกันเยอะไหม-31 dB นี่นะคะ หมายความว่าพลังงานของสัญญาณ WSPR ที่เครื่องรับได้เนี่ยค่ะ มันอ่อนกว่าพลังงานของสัญญาณรบกวนในแถบความถี่นั้นๆน่ะนะคะ ถึงประมาณเอ่อ1,250 เท่าเลยค่ะ 1,250 เท่า ใช่ค่ะ นึกภาพเหมือนเสียงที่เราพยายามฟังเนี่ยมันเบากว่าเสียงรอบข้างเป็นพันเท่า แต่เรายังพอจะจับใจความได้ เหลือเชื่อเลยครับค่ะ แล้วถ้าเทียบกับ FT8 ที่ว่าแน่ๆแล้วนะคะ อันนั้นทำได้ประมาณ-20 dB -20 ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ ใช่ค่ะ-20 dB ก็คืออ่อนกว่าสัญญาณรบกวนประมาณ100เท่า จะเห็นว่า WSPR เนี่ยคือไปได้ไกลกว่านั้นเยอะมากๆเลยค่ะ ความสามารถตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่แบบว่าสุดยอดมากในการศึกษาว่าคลื่นวิทยุกำลังส่งต่ำๆเนี่ยมันเดินทางไปได้ไกลแค่ไหนยังไงบ้างอ่อนกว่า 1,250 เท่า น่าทึ่งจริงๆครับ โอเคทีนี้มาขยายความตรงนี้กัน มันทำได้ยังไงครับ ต้องมีเทคนิคพิเศษอะไรแน่ๆเลย ใช่ค่ะมีเทคนิคพิเศษแน่นอน หัวใจสำคัญเลยนะคะอยู่ที่เวลาค่ะเวลา ค่ะ WSPR เนี่ยเขาใช้ลำดับการส่งแล้วก็รับสัญญาณ หรือที่เราเรียกว่า TR sequence นะคะที่ยาวนานถึง2นาทีเต็ม2 นาทีเลยเหรอครับ นานกว่าโหมดอื่นเยอะเลยนะเนี่ย ๆนานกว่าเยอะมากค่ะ ซึ่งระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนี้ล่ะค่ะที่มันเปิดโอกาสให้ซอฟต์แวร์ฝั่งรับเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่าการรวมสัญญาณตามเวลา หรือ time integration ค่ะ การรวมสัญญาณตามเวลา ฟังดูเทคนิคจังครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร ได้ค่ะลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราพยายามจะถ่ายรูปดาวตอนกลางคืนที่ฟ้ามืดๆนะคะครับ แสงดาวมันน้อยมากๆใช่ไหมคะ ถ้าเราเปิดชัตเตอร์กล้องแค่แรบเดียวกดแล้วปล่อยเลย ก็คงไม่เห็นดาวหรอกค่ะ อาจจะเห็นแต่ความมืดใช่ครับ แต่ถ้าเราเปิดหน้ากล้องค้างไว้นานๆเลยหลายๆนาที
แสงน้อยๆจากดาวเนี่ยมันก็จะค่อยๆสะสมลงบนเซ็นเซอร์กล้องจนในที่สุดเราก็อาจจะเห็นภาพดาวได้ชัดเจนขึ้นมา อ๋อ ค่อยๆ เก็บแสงไปเรื่อย หลักการคล้ายๆกันเลยค่ะ WSPR เนี่ยก็เหมือนการฟังสัญญาณที่อ่อนมากๆ เป็นเวลานานๆ คือ 2 นาที พลังงานของสัญญาณที่เราอยากได้ยินนะคะ มันจะค่อยๆ ถูกสะสมรวมกันไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน ไอ้เจ้าสัญญาณรบกวน ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีลักษณะแบบซุ่มๆ มาหายไม่แน่นอนนะคะ มันก็จะถูกเฉลี่ยออกไปทำให้พลังงานสะสมของข้อมูลแต่ละบิต หรือที่เราเรียกว่า EB เนี่ย มันเด่นขึ้นมาเมื่อเทียบกับสัญญาณรบกวน หรือ N0 จนซอฟต์แวร์สามารถถอดรหัสออกมาได้ค่ะแล้วก็ข้อมูลที่ส่งใน WSPR ก็กระชับมากๆเลยนะคะ ใช้การเข้ารหัสแบบ 4 โทน FSK คือใช้ความถี่เสียง 4 โทนแทนข้อมูลดิจิตอล ส่งแค่ข้อมูลที่จำเป็นจริงๆ ค่ะ คือคอไซน์หรือชื่อสถานี แล้วก็ตำแหน่งกริดโลเคเตอร์คล้ายๆรหัสไปรษณีย์ของนักวิทยุ แล้วก็กำลังส่งที่ใช้หน่วยเป็น dBm ค่ะ แค่นั้นเลย ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากุญแจสำคัญก็คือ ความอดทนในการรอฟังนานๆ ให้ข้อมูลมันค่อยๆ ชัดเจนขึ้นมาจากสัญญาณรบกวนนี้เอง ประมาณนั้นเลยค่ะ โอเค แล้วข้อมูลรายงานพวกนี้แล้วครับ พอถอดรหัสได้แล้ว มันถูกนำไปใช้ประโยชน์ที่ไหนยังไงต่อครับ แล้วค่า SNR ที่วัดได้นี่มันมีบทบาทอะไรตรงนี้ครับ ค่ะ ข้อมูลการรับสัญญาณ WSPR ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากสถานีไหนในโลกก็ตาม มันจะถูกอัปโหลดขึ้นไปเก็บไว้ที่ฐานข้อมูลกลางออนไลน์ค่ะ ชื่อว่า WSPRnet WSPRnet ค่ะ ในรายงานแต่ละครั้งที่อัปโหลดขึ้นไปเนี่ย ก็จะแนบค่า SNR ที่สถานีฝั่งรับวัดได้ด้วยเสมอ ทีนี้พอมีข้อมูลมหาศาลจากทั่วโลกมารวมกันที่ WSPRnet เนี่ยแหละค่ะ มันทำให้นักวิทยุสมัครเล่นหรือนักวิจัยเหมือนมีหูทิพตาพิเศษเลยค่ะ สามารถสร้างเป็นแผนที่หรือวิเคราะห์เส้นทางการแพร่กระจายของคลื่นวิทยุที่ใช้กำลังส่งต่ำๆได้แบบเกือบจะเรียลไทม์หรือจะดูย้อนหลังก็ได้ โห เหมือนเห็นภาพรวมทั้งโลกเลย ใช่ค่ะ มันคือพลังของข้อมูลที่ทุกคนช่วยกันรวบรวมหรือ crowdsourcing นั่นแหละค่ะทำให้เราเห็นภาพรวมได้ว่า ณ เวลานั้นๆ เนี่ย สภาวะของคลื่นวิทยุในย่านความถี่ต่างๆ เป็นยังไงบ้าง แล้วการที่เราเห็นรายงานสัญญาณที่อ่อนมากๆ ระดับลบ31 dB จากหลายๆ จุดทั่วโลกเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจขีดจำกัดของการสื่อสาร แล้วก็สภาพแวดล้อมของคลื่นวิทยุได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆ เลยค่ะ น่าสนใจมากครับที่ข้อมูลเล็กๆ จากแต่ละคนมารวมกันเป็นภาพใหญ่ระดับโลกได้ แล้วแบบนี้ค่า SNR ที่รายงานใน WSPRnet เนี่ยมันเปรียบเทียบกันได้ตรงๆเลยไหมครับ หรือว่ามีมาตรฐานอะไรควบคุมอยู่ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพื่อให้การเปรียบเทียบความแรงของสัญญาณที่รับได้จากสถานีต่างๆ เนี่ย มันมีความหมายแล้วก็มีความสอดคล้องกันนะคะ ค่า SNR ที่รายงานใน WSPRnet แล้วก็ในโปรแกรม WSJTX เองเนี่ย จะเป็นค่าที่ถูกปรับเทียบมาตรฐานแล้วค่ะ หรือเขาเรียกว่า SNR norm SNR norm ใช่ค่ะ norm ที่แปลว่า normalize นะคะค่านี้จะถูกคำนวณเสมือนว่าเราวัดระดับสัญญาณรบกวนในแบนด์วิดต์มาตรฐานคือ 2,500 เฮิรตซ์เสมอ ถึงแม้ว่าตัวสัญญาณ WSPR จริงๆ มันจะใช้แบนด์วิดต์แคบกว่านั้นมากๆ ก็ตามนะคะ การทำแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เราเปรียบเทียบความแรงสัมพัทธ์ของตัวสัญญาณหรือ carrier strength ที่สถานีต่างๆ รับได้โดยอ้างอิงกับระดับสัญญาณรบกวนมาตรฐานเดียวกันทำให้ข้อมูลมันน่าเชื่อถือเอาไปวิเคราะห์เปรียบเทียบกันได้ง่ายขึ้นค่ะ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้ว WSPR ก็คือเทคโนโลยีที่ผลักดันขีดจำกัดของการสื่อสารด้วยสัญญาณอ่อนอย่างแท้จริงเลยนะครับ ใช้ความชาญฉลาดของการรวมสัญญาณตามเวลา เพื่อดึงข้อมูลสำคัญออกมาจากระดับที่ต่ำกว่าสัญญาณรบกวนแบบมหาศาลมากๆทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในการเฝ้าสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจการเดินทางของคลื่นวิทยุรอบโลกของเรา ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และค่า SNR ที่ถูกรายงาน โดยเฉพาะค่าติดลบเยอะๆ อย่างลบ31 dB ที่เราคุยกันเนี่ยแหละค่ะ คือข้อมูลชิ้นสำคัญมากๆ ที่ทำให้ภาพรวมการแพร่กระจายคลื่นทั่วโลก ผ่าน WSPRnet เนี่ย มันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ มันคือตัวเชื่อมโยงการส่งสัญญาณกำลังส่งต่ำๆ แค่ไม่กี่มิลลิวัตต์จากมุมหนึ่งของโลก ให้ไปปรากฏรับได้ที่อีกมุมหนึ่งแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของการเดินทางของคลื่นวิทยุได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่าในเมื่อ WSPR เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถตรวจจับสัญญาณที่อ่อนกว่าสัญญาณรบกวนเป็นพันเท่าได้ด้วยการรอฟังอย่างอดทนแค่ 2 นาที ถ้าเรายอมลงทุนใช้เวลารวมสัญญาณนานขึ้นไปอีกเป็นชั่วโมงหรืออาจจะเป็นวันแหละครับความท้าทายด้านการสื่อสารหรือการตรวจจับสัญญาณอื่นๆที่วันนี้เราอาจจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเช่นการค้นหาสัญญาณจากนอกโลกหรือการตรวจวัดปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่มันแผ่วเบามากๆมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขึ้นมาในอนาคตหรือเปล่าเราจะค้นพบอะไรได้อีกบ้างหากเราเพียงแค่รู้วิธีที่จะฟังอย่างอดทนและนานเพียงพอน่าสนใจนะครับ